เคเอาไปเลยโอ้โหแบนไปตัวตายจริงกล้วยไปไหนเอาไปเอาไปทำเรื่องกูเหรอแกนี่ระเบิดซะกูไม่เข้ามันกำลังล้างตาพวกมึงเลยอันนี้ไอ้ยาตายใส่ตู้เขาเนี่ยอะไรเขาไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยไปแม่เฮ้ยเอาไปเด็กอุ้ยดอกมาสิเอาไปกินเดี๋ยวมือมาลัดนี่มาเรื่องกูอะไรวะโอ้ยเชี่ยเกิดชื่อเฮ้ยจำกำบมเฮ้ยเอาไปแดกอย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามานะมึงกูบอกอย่าเข้ามาหุบปากไปเลยไอ้พวกนั้นตัวเอาใช่ไหมอะไรง่ายถึงพลังเหมือนอะไรนี่ไม่ได้อีสิปัดไปไกลโอ้ยไปติดอะเช็คไปเอาใครไปโยนไปก็ได้วะผมไม่รอดแน่ผมไม่รอดแน่ตายไอ้เอาไปกินจับกบเอาไปแดกใส่อ้าวแขวฟรีนี่หว่าเอาไปแดกไอ้เหี้ยช่วยเลยหมูจับจับหมูสับไว้ถึงสาเยี่ยดึงหัวว่ะเยี่ยมือหัวโอ้ยเยี่ยปวดหัวไอ้เยี่ยขึ้นใส่กูง่ายแข็งแกร่งมากเลยเนาะกูกลับมาแล้วแกกูไม่รอดแน่กูแก่กูแก่กูมากับพวกมึงเยอะเลยนะอะไรพวกกูไม่รอดแน่ไอ้ชิบ้าไอ้พวกอาวุโสเว้ยพี่กูมากกว่าเดี๋ยวพวกแก่พูดเด็กหน่อยไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยแม่ดิพวกแกไม่รอดเนี่ยพวกมากแกไม่ได้แกเอาไปเด็กไอ้ยามาสิแม่มึงเป็นแท้งกูแล้วหนึ่งหามึงจะฆ่ามึงให้ได้แล้วพาเสียทีดูครับเอาเธอไปทันแล้วโอเคตายตาตัวเลยจะบ้าไปไหนวะเฮ้ยอะไรวะมีแค่ซิกจกทั้งยิ่งมืดว่ะไฟแสกอยู่ไหนวะ